ในหัวข้อถัดมานี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคการหาอนุพันธ์ก่อนหน้านี้เราแนะนำเรื่องของนิยามของอนุพันธ์ไปแล้วนะครับแต่ทีนี้การที่เราจะใช้นิยามคือ take limit ในการหาอนุพันธ์ตลอดเวลามันไม่สะดวกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยแนะนำสูตรสำหรับการหาอนุพันธ์นะครับเพื่อทำให้เราหาอนุพันธ์ได้เร็วมากขึ้นนะครับก็เทคนิคที่มีนะครับก็มีหลากหลายเทคนิคด้วยกันอันดับแรกนะครับก็คือว่าถ้า c เป็นค่าคงที่เป็นตัวเลขตัวหนึ่งเป็นจำนวนจริงตัวหนึ่งนะครับการดิฟค่าคงที่จะได้เป็นศูนย์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าดิฟไอ้เจ้าโมโนเมียลนะครับดิฟ x กำลัง n สิ่งที่เราจะได้คือว่าจะตบเลขชี้กำลังลงมานะครับแล้วก็ลบเลขชี้กำลังของเก่าลงไป1สูตรนี้สามารถใช้ได้นะครับเมื่อ n เป็นจำนวนจริงใดๆได้เลยนะครับ n จะเป็นจำนวนเต็ม n จะเป็นเศษส่วนเป็นทศนิยมอะไรได้หมดนะครับเป็นอัตตกยะก็ได้นะครับแล้วก็การดิฟฟังก์ชันที่มีค่าคงที่คูณอยู่เราสามารถดึงค่าคงที่ตรงนี้ออกมาข้างหน้าได้นะครับแล้วก็การดิฟสามารถกระจายบวกกระจายลบได้ทีนี้ถามว่าสูตรเหล่านี้มาได้ยังไงนะครับจริงๆแล้วก็คือมาจากการใช้นิยามของลิมิตนี่แหละนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าสูตรอันที่1นะครับถ้าเกิดว่าผมมี f(x) เท่ากับ c เนาะ f prime x ก็จะเท่ากับลิมิตของ f(x) บวก h ลบกับ f(x) หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0ฟังก์ชัน f ของผมไม่ว่าตัวแปรต้นจะเป็นอะไรก็ตามยังไงค่าของฟังก์ชันก็จะเป็น c เสมอนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะได้ว่าเป็นลิมิตของ c ลบกับ f(x) ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ c เหมือนกันนะครับหารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0 c ลบ c มีค่าเท่ากับ0เราก็จะเหลือเป็นแค่ลิมิตของ0เมื่อ h เข้าใกล้0ซึ่งลิมิตของค่าคงที่ได้ค่าคงที่ตัวนั้นนะครับก็จะเท่ากับ0เป็นต้นนะครับก็ผลลัพธ์ที่ได้สูตรเหล่านี้ที่ได้มาทั้งหมดนะครับก็มาจากการใช้นิยามทั้งสิ้นนะครับอีก2สูตรถัดมานะครับก็จะมีความแตกต่างจากที่เราคิดไว้นิดนึงนะครับการดิฟผลคูณนะครับกับการดิฟผลหารดิฟผลคูณสิ่งที่ได้นะครับก็คือเป็นตัวหน้าดิฟตัวหลังแล้วก็บวกด้วยตัวหลังดิฟตัวหน้านะครับดิฟผลหารก็จะได้เป็นตัวล่างดิฟตัวบนลบบนดิฟล่างนะครับหารด้วยล่างกำลัง2